AD 3.0 ก็คือ Autonomous Driving 3.0 มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จไฟกระแสสลัก Maxi AC Wallbox สถานีชาร์จไฟกระแสตรง Maxi DC Compact Maxi DC Fast และ Maxi DC High Power ลิงก์รายละเอียดและช่องทางติดต่ออยู่ในคำอธิบายหรือสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับLi Auto แบรนด์ของรถยนต์ไฟฟ้าแบบเพิ่มระยะหรือ eREV เป็นแบรนด์ที่จำหน่ายดีที่สุดในจีนนะครับวันนี้นะฮะ Li Auto เองเนี่ยได้ปล่อย OTA 5.0.0 นะครับ OTA 5.0.0 เนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้วยกัน3ระบบด้วยกันนะฮะระบบแรกก็คือ AD 3.0 ฮะ AD 3.0 ก็คือ Autonomous Driving 3.0 อันดับที่2ก็คือ Smart Space 3.0 นะฮะซึ่งก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งานภายในนะครับสำหรับตัวรถไม่ว่าจะเป็นคำสั่งเสียงหรือตอนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าคุณมี Chat GPT ภายในรถเลยแต่ว่าทางหลีเฉียงเองเขาจะเรียกว่า My GPT นะครับและอันดับที่3นะครับนั่นก็คือ REV 3.0 นะฮะอย่างที่เรารู้กันว่า Li Auto เองเนี่ยเขาจะเรียกว่า eREV นะครับหรือว่า Extended Range EVสำหรับ REV 3.0 ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็แบตเตอรี่และมอเตอร์นะครับผสมผสานกันเพื่อให้เกิดระยะทางที่มากที่สุดนะครับ REV 3.0 เนี่ยผมไม่ได้เทสเพราะว่าเราใช้แต่โหมดไฟฟ้าล้วนนะครับอย่างที่ทราบกันผมทดสอบการขับขี่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมจะใช้แต่ไฟฟ้าล้วนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแอปพลิเคชัน Li Auto บนมือถือนะครับตอนนี้นี่ผมใช้ Neo Phone นะก็จะเป็นในระบบ Android นะฮะแต่ว่า iOS ก็ไม่แตกต่างกันนะครับหน้าแรกสุดนะฮะก็จะเป็น Explorer Social Media Community นะครับทุกคนสามารถโพสต์ได้อย่างผมกดบวกเนี่ยผมสามารถโพสต์ได้ว่าโพสต์รูปวิดีโอ text รีวิวและอื่นๆได้นะครับแท็บที่2นะครับจะเป็น More นั่นเองนะซึ่งตัว More ตัวนี้เนี่ยก็มีหมดเลยนะครับคุณสามารถซื้ออะแดปเตอร์ V2L มีเตียงด้วยนะเนี่ยนี่ตัวนี้เป็นฟูกลมนะครับซึ่งเราพับเบาะหน้าเนี่ยแถวหน้าเนี่ยเอนลงไปราบสุดแล้วเอาตัวฟูกลมเนี่ยมาวางสอดตรงนี้ได้เลยนะเพียงแต่ว่าตัวฟูกลมเนี่ยมันยาวแค่ประมาณ 1.7 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ 1.72 นะความกว้างเนี่ย 1.38 ฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับเด็กๆนอนเล่นนอนพักระหว่างทางเนี่ยพอได้ถ้าผมนอนไปเนี่ยเท้าผมแตะจอพอดีนะครับแท็บที่3นะครับแท็บที่3นี่เป็นแท็บที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นแท็บในการควบคุมการใช้งานของตัวรถนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะด้านบนนะครับจะเป็นการบอกระยะรวมเนี่ย698กิโลเมตรนะครับเหลือระยะรวมของไฟฟ้า46ระยะรวมน้ำมัน652ซึ่ง652เนี่ยไม่ได้ลดลงเลยจากวันที่ผมรับรถไปนะเพราะว่าเราใช้โหมดไฟฟ้าอย่างเดียวนะขวามือด้านบนเนี่ยบลูทูธนะครับก็จะบอกว่าสถานะเราเนี่ยเชื่อมต่อตัวรถใช้เป็น Bluetooth Mobile Key นะครับสามารถแชร์กับสมาชิกในครอบครัวได้แต่ว่าถ้าเกิดแชร์กับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยบางฟีเจอร์จะใช้งานไม่ได้นะจะต้องเป็นเจ้าของรถเท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับแล้วก็เป็นไอคอนตัวรถนะคุณสามารถหมุนไปหมุนมาได้นะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่แบบกดแล้วแบบเปิดประตูอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแถวด้านล่างนะครับก็จะเป็น5 ฟังก์ชันการควบคุมหลักๆนะฮะล็อกอันล็อกรถเปิดปิดหน้าต่างเปิดปิดฝาท้ายการอนุญาตให้ใช้การจอดรถอัตโนมัติและการซัมมอนนะฮะล็อกรถแล้วอันล็อกรถแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดหน้าต่างดูนะครับไอคอนในรถเนี่ยก็จะขึ้นว่าเปิดหน้าต่างเหมือนกันนะครับปิดไอคอนก็จะปิดเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ได้เรียลไทม์ขนาดนั้นนะมันจะแหลกนิดนึงเหมือนกันฝาท้ายนะฮะเปิดฝาท้ายต้องเปิดเสร็จก่อนเนี่ยในไอคอนมันถึงจะเปิดแล้วถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยที่นั่งแถว3มันยังตั้งอยู่เลยแต่ว่าจริงๆผมพับลงไปแล้วนะฮะฉะนั้นมันไม่ได้บอกสถานะแบบ 100% นะบางอย่างก็ไม่ได้บอกนะแต่ก็ยังเจ๋งอ่ะคือยังบอกสถานะแบบตอนที่เรากดใช้งานตรงนี้นะครับส่วนอีก2ปุ่มด้านขวาเนี่ยตอนนี้ผมนั่งในรถมันก็จะไม่ให้ใช้งานนะต่อไปแบตเตอรี่นะครับกดเข้าไปเนี่ยจะบอกสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้แบตผมเหลืออยู่ 25% นะครับผมตั้งชาร์จไว้ที่ 100% แล้วก็ชาร์จที่บ้านมาประมาณ 2-3 วันละนะครับคุณสามารถตั้งได้
แล้วคุณสามารถตั้งเวลาในการชาร์จได้ด้วยเหมือนกันนะเผื่อใครชอบชาร์จช่วง TOU อะไรพวกเนี้ยสามารถตั้งได้อุ่นแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันดับถัดไปนะตรงนี้15องศาเนี่ยกดเข้าไปจะเป็นการควบคุม AC ต่างๆซึ่ง L8 นะจะเป็น6ที่นั่งใช่ไหมครับฉะนั้นแถว1แถว2เนี่ยจะมีทั้ง ventilation กับ heater นะคือเป่าลมได้แล้วก็เป็น heater ได้นะครับส่วนแถว3เนี่ยจะเป็นเฉพาะ heater เท่านั้นนะคุณควบคุมจากตรงนี้ได้เลยเปิดระบบอุ่นพวงมาลัยได้นะด้านล่างก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิเปิดแอร์อะไรพวกนี้ได้นะเปิดพัดลมไล่ฝ้าบนกระจกหน้านะหรือว่าเป่าละลายน้ำแข็งก็ได้แล้วก็มีการบอก PM 2.5 ภายในรถนะตอนนี้45นะครับด้านในส่วนถัดมาด้านล่างนะครับจะเห็นตำแหน่งนะถ้าเกิดเรากดเข้าไปในตำแหน่งนะตรงนี้เจ๋งมากๆเลยนะเพราะว่าจะบอกตำแหน่งของรถแล้วก็ตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือเพราะว่ามันเป็นกุญแจอยู่ใช่ไหมครับด้านบนตรงนี้จะเป็นการเปิด Sentry Mode นะฮะหรือว่าการเล่นโหมดเป็นการเปิดการสอดส่องรอบๆรถตอนที่เราพาร์คแล้วนะฮะถ้าเข้าเกียร์ P เมื่อไหร่เขาก็จะเริ่มบันทึกภาพเลยตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือแค่ 25% ผมขอปิดแล้วกันนะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยห่างจากคุณ2 เมตรแต่จริงๆอ่ะเราอยู่ในรถนั่นแหละนะฮะด้านล่างนี่เจ๋งมากนะฮะพอคุณจอดแล้วเนี่ยเหมือนกับนีโอเลยล็อกรถเมื่อไหร่จอดแล้วเนี่ยเขาจะถ่ายรูปรอบๆนะด้านล่างเนี่ยเห็นด้วยว่าเป็นภาพแบบ transparency นะฮะโดยที่เราเห็นอะไรอยู่ใต้รถได้ด้วยนะด้านหน้านะครับด้านหลังนะฮะที่สำคัญความเจ๋งอยู่ตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะฮะอันนี้คือตัวผมเองนะตอนที่ผมยืนล็อกรถอยู่ด้านนอกตอนที่ผมเพิ่งมาปาร์คที่นี่คุณเห็นได้ว่าหน้าผมเนี่ยโดนเซ็นเซอร์นะเพราะว่า privacy หรือ PDPA ที่เนี่ยถ้าเกิดคุณส่องออนไลน์สอดส่องอะไรออนไลน์มันต้องเซ็นเซอร์นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาเอาออฟไลน์จากในรถเนี่ยคุณเห็นหน้าได้อยู่สอดส่องออนไลน์เนี่ยคุณจะต้องเบลอหน้านะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่แบบอันนี้ด้านซ้ายด้านขวานะมีกันหมดผมคิดว่าเจ๋งมากเลยขนาด Tesla ในจีนยังทำไม่ได้เลยไม่ให้ทำนะครับคุณสามารถที่จะให้รถเนี่ยบีบแต่หรือว่าเปิดไฟกระพริบให้เรารู้ตำแหน่งของตัวรถได้นะว่าจอดตรงไหนถัดไปนะครับด้านล่างเนี่ยตัว Bluetooth เนี่ยก็จะเหมือนกันกับมุมขวาด้านบนของแอปเหมือนกันนะเข้ามาที่หน้าเดียวกันถัดไปเป็นอัตราการใช้พลังงานซึ่งเราใช้มาได้4วันจริงๆ3วันกว่าๆนะวันนี้วันที่4ครึ่งวันละนะก็3วันครึ่งแล้วกันวิ่งไปทั้งหมด297กิโลเมตรนะครับโดยที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับวันที่1มกราคมคือวันนี้นะวิ่งไปทั้งหมด52กิโลเมตรจากบ้านผมมาที่ศูนย์วิจัยของ Li Auto เนี่ยอัตราการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 21.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับใช้พลังงานไปทั้งหมด 11.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะใช้น้ำมันไป0 ลิตรนะเราใช้โหมดไฟฟ้าล้วนนะครับเหมือนกันถ้าเกิดไปดูของเดือนธันวาเขาจะบอกกันว่าธันวาเราวิ่งไปหมดเนี่ย245กิโลเมตรนะฮะนับแต่เฉพาะช่วงที่ผมเป็นเจ้าของ Li Auto เองเนี่ยให้ผมเป็นเจ้าของชั่วคราวฉะนั้นระยะเวลาก็จะนับตั้งแต่วันที่ผมไปรับรถนะฮะนั่นก็คือวันที่29ช่วงเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัตราการใช้พลังงานเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมด 50.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงทั้งเดือนนะฮะตั้งแต่วันที่29อัตราสิ้นเปลืองหรืออัตราการใช้พลังงานอยู่ที่ 20.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับชัดเจนนะบอกข้อมูลชัดเจนมากเลยนะด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของตัวรถนะครับแรงดันลมยางอุณหภูมิภายในยางและระยะทางที่เราวิ่งมาทั้งหมดโอโดมิเตอร์และระยะทางที่เราวิ่งได้จนถึงการเซอร์วิสครั้งถัดไปอย่าลืมว่าคันนี้เนี่ยมีเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ก็จริงแต่ก็ยังเสริมเครื่องยนต์มาเพื่อเพิ่มระยะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ยังต้องมีการบำรุงรักษาทั่วไปแต่ความเจ๋งของมันก็คือเนื่องด้วยมอเตอร์และแบตเตอรี่เพียงพอในการใช้งานอยู่แล้วเครื่องยนต์ที่ใช้นะฮะเขาใช้เครื่องยนต์ที่ไม่ต้องใหญ่มากนั่นก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1.5 เทอร์โบและจะมีการใช้งานในรอบที่ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาปั่นไฟป้อนไฟเข้าไปในมอเตอร์และแบตเพื่อเสริมระยะเท่านั้นเขาไม่จำเป็นต้องเร่งเพื่อจะให้ได้ความเร็วเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจะปล่อยพลังงานไปยังมอเตอร์โดยตรงอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดเราเร่งแบบเร่งแรงๆอะไรเงี้ยตัวเครื่องจะเสริมเข้ามาเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแล้วในการเพิ่มระยะตัวเครื่องก็จะใช้งานใน RPM ที่ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่ก็สามารถปั่นไฟได้นะฉะนั้นระยะทางในการเซอร์วิสอะไรพวกเนี้ยก็ยังถือว่าโอเคไม่ได้แย่มากหรือโหดมากเมื่อเทียบกับรถน้ำมัน 100% นะครับอันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นช็อตคัทต่างๆนะตัวนี้ก็จะเป็นช็อตคัทในการใช้งานต่างๆนะคุณสามารถเซตโปรแกรมหรือตั้งค่ามันได้มีเยอะมากเลยนะครับซึ่งผมไม่ได้ไปแตะเลยมันเยอะเท่าไหร่นะด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลตัวรถนะครับ
บอกแล้วว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 5.0.0 นะมี VIN number นะครับมีโมเดลแล้วก็มีชื่อที่ผมตั้งเองนะคุณสามารถใส่ทะเบียนรถตรงนี้ได้นะด้านล่างก็จะเป็น help นะครับคุณสามารถส่งข้อความขอความช่วยเหลือโทรไปหา call center ได้นะฮะหรืออย่าง AD นะครับก็จะบอกเลยว่าเราอัปเดตมาเวอร์ชันล่าสุดละ 5.0 นะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชัน 5.0 จะเทียบเท่ากับ autonomous driving เวอร์ชัน 3 นะฮะ user manual นะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะซึ่งเจ้าคู่มือพวกนี้เนี่ยภาษาจีนล้วนจ้านะยังไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะสามารถส่งฟีดแบ็กไปให้ทีมพัฒนาได้นะครับถัดไปนะเซอร์วิสก็จะเป็นเซอร์วิสในการใช้งานรถต่างๆรวมถึงการหาที่ชาร์จนะครับการซื้อแพ็กเกจเซอร์วิสเพิ่มเติมซึ่งอาจจะมีการเพิ่มเติมเซอร์วิสแพ็กเกจอื่นๆเพิ่มเติมจากส่วนที่เราใช้ตามระยะประกันอยู่แล้วนะในเซอร์วิสแพ็กเกจเนี่ยราคาจะอยู่ตั้งแต่999หยวนไปจนถึง 1,399 หยวนนะก็เป็นเซอร์วิสแพ็กเกจ1 ปีนะครับอารมณ์ใกล้เคียงกันกับ Neo Service นะครับ Worry Free Package เหมือนกันที่ผมใช้นะครับคุณสามารถ schedule นัดวันไปเซอร์วิสนู่นนี่นั่นได้ติดต่อดีลเลอร์ได้นะฮะหาที่ชาร์จก็ได้นะฮะเขาจะรู้แล้วว่าตำแหน่งคุณอยู่ตรงไหนนะคุณสามารถฟิลเตอร์ได้ว่าฉันจะเอาแต่120กิโลวัตต์ขึ้นไปเขาจะบอกว่านี่มีตำแหน่งตรงนี้ระยะทางก็จะเลือกจากใกล้ๆไปจนไกลเรานะฮะใกล้ๆตรงนี้บอกด้วยว่าราคาเนี่ย 1.7 ต่อหน่วยนะถูกกว่าเทสลาแน่นอนนะแล้วเทสลาไม่ได้เปิดให้ทุกคนใช้ด้วยราคาก็จะใกล้เคียงกับ Neo จริงๆ Neo เนี่ยถูกกว่าด้วยในบางจุดนะครับไปถึงก็สแกน QR ชาร์จได้เลยนะแท็บสุดท้ายนะฮะหน้าโปรไฟล์ User Profile ก็จะมีทั้งการแบ่ง QR ของตัวเราเองนะครับแล้วก็การสแกน QR Code เวลาเริ่มใช้รถครั้งแรกเนี่ยเจ้าของรถก็ต้องสแกน QR แล้วก็จะเปิดให้ดูวิดีโอนะว่าการใช้งานมีอะไรบ้างอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็มีพวก point มีพวกอะไรพวกนี้นะฮะสามารถ refer แอปของเราผ่านเว็บปัว WeChat หรือ Moment ใน WeChat ก็ได้ให้คนอื่นดาวน์โหลดมา install นะครับในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีเห็นว่ามี notification นะถ้าคุณเข้าไป notification นะครับอันแรกเลยก็คือ parking reminder ตัวนี้เนี่ยเขาเตือนว่าตอนนี้เขา detect ว่ามันมี key fob อยู่ในรถนะฮะจริงๆเนี่ยผมใช้ตัวนี้มาเป็นกุญแจเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมี key fob ก็ได้เพราะ key fob มันทำได้แค่3อย่างเองล็อกunlock เปิดฝาท้ายอย่างอื่นทำอะไรไม่ได้เลยนะก็ผมวางไว้บนรถเพราะกลัวหายกลัวเอาไปไว้ที่บ้านแล้วเอารถมาคืนแล้วลืมออกมาเนี่ยถือจะซวยนะก็วางบนรถแล้วเขาจะเตือนว่าถ้าเกิดมี key fob บนรถแล้วเนี่ยคุณจะต้องล็อกรถด้วยแอปพลิเคชันฉะนั้นตอนที่ผมอยู่ที่บ้านจอดชาร์จอยู่เนี่ย key fob อยู่ในรถก็จริงผมลงจากรถผมจะล็อกรถถ้าเกิดมีคนอื่นคนแปลกหน้ามาเนี่ยมากด unlock เพราะเขาเห็นว่ามี key fob อยู่ข้างใน unlock ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมล็อกรถแล้วจากแอปพลิเคชันคือการล็อกจากด้านนอกกันเองนะ notification อีกอันนึงที่ผมอยากจะให้ดูก็คือสิ้นปีที่แล้วนะครับลีออโต้นะครับขายไปทั้งหมดเนี่ย 376,030 คันตลอดทั้งปีนะโดยที่มาพีคสุดคือเดือนธันวาหรือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยยอดรวมเนี่ย 53,353 คันครับครึ่งแสนละนะแล้วรถเขาราคาไม่ถูกไงฉะนั้นเดือนหนึ่งขายได้ 50,000 คันผมว่าเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเมกาเนี่ยตอนมาทำตลาดเป็นไฟฟ้าล้วนคันแรกรุ่นแรกของค่ายเนี่ยจะแรงแค่ไหนนะเราต้องมาดูกันเพราะว่าราคาไม่ถูกแน่นอนเขาเน้นตลาด Luxury นะแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็จะมาลองให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวคร่าวๆนะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกันกับปีที่แล้วนะฮะยอดขายเนี่ยของปีนี้พุ่งขึ้นมาตลอดไม่มีแผ่วเลยคือพุ่งตลอดนะอาจจะมีแบบกระดึบขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ระหว่างเดือน10กับเดือน11แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์คือขาขึ้นตลอดนะเทียบกันกับปีที่แล้วสีเทานะจะมีทั้งมีขึ้นมีลงนะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่มาปีนี้นี่พุ่งตลอดก็แสดงความยินดีกับลีออโต้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งก็คือการเพิ่มความสามารถของการใช้งานภายในตัวรถนะครับเขาจะเรียกว่า Smart Space เวอร์ชันใหม่นั่นเองตัว MyGPT เนี่ยก็จะเหมือนกับ ChatGPT ในตัวรถของ Li Auto ทุกคันนะที่อัปเดตเป็น 5.0.0 นะครับการเรียกใช้งานก็จะเหมือนกับการเรียกใช้งานสมัยก่อนนั่นแหละนะไม่ต่างกันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากคำถามแล้วกันถ้าเกิดผมอยากให้ลูกผมเรียนภาษาไทยเนี่ยต้องทำไงบ้างนะลิเชียง同学主驾你好，我想让我的孩子学泰语会怎么弄呢想让孩子学习泰语，你可以采取以下几个步骤：一、基础课程学习，你可以为孩子选择一个好的基础泰语课程，包括语音课，根据孩子的学习进度，制
这一阶段的学习时间可能会有所不同，大概需要22小时。学完基础泰语课程后，孩子应该能够达到基础的泰语交流水平。2、后续课程学习。基础泰语学完后，你还需要让孩子继续学习更深入的课程，比如基础泰语2。这一阶段的学习大约需要22至30个课程课时。学习完这一阶段后，孩子的自学能力应该能得到很好的锻炼。3、实践应用。让孩子多进行泰语的实践应用，比如和泰国朋友进行对话，观看泰语影视作品等，这样可以加深孩子对泰语的理解和运用能力。希望以上建议能对你有所帮助。理想 L8的里面的后备箱有多大呢？理想 L8 的行李舱容积在第3排座椅立起时的最大纵深为511毫米，宽度是1150毫米，高度是760毫米，最大容积为242L。这个容积可以容纳一个28寸大行李箱和一个22寸登机箱。怎么是用自动泊车呢？在中控屏底部功能栏车辆设置中，点击 AD Max 智能泊车，自动泊车下方的选项，打开智能泊车辅助功能，然后在车速低于25千米每小时时，中控屏显示自动泊车图标。ตัวนี้นะครับ Smart Space เวอร์ชันใหม่ของเขาถือว่าทำงานได้โอเคถ้าเกิดคุณเป็นคนจีนใช้งานในจีนเนี่ยผมว่าโอเคเลยแต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติแล้วไม่ได้อินกับภาษาจีนเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะมีผลน้อยนะครับแต่ข้อดีของเขาคือเขาสามารถที่จะพูดคุยโต้ตอบได้หาข้อมูลต่างๆได้แบบเชิงลึกอารมณ์เหมือนกับ ChatGPT นั่นแหละนะแทบจะไม่ต้องเปิดคู่มือเลยเราสงสัยอะไรเราถามเขาจัดการมาได้หมดถ้าเกิดเขาฟังคำศัพท์ที่เราพูดถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป๊ะมากนะฮะชี้นิ้วสั่งอะไรเงี้ยทำได้เหมือนเดิมนะฮะ李显同学你说。把这个打开好的，主驾车窗正在打开。没问题，把这个关闭正在打开副把驾车窗。这个关闭好的，主驾车窗正在关闭。 ก็เห็นได้ว่าการสั่งงานแบบชี้นิ้วสั่งเนี่ยมันก็ยังทำงานได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าการเพิ่มเติม ChatGPT หรือว่า MyGPT เวอร์ชันในจีนที่ใช้ใน Li Auto เนี่ยมันก็เพิ่มความสามารถในการค้นหาข้อมูลเชิงลึก แล้วก็นำเสนอมาให้เหมือนกับว่าคุณกำลังหาอยู่บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ Smart Space ใน OTA 5.0.0 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการจอดรถอัตโนมัติ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยจะอยู่นอกรถนะครับและใช้การควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็พยายามหาที่จอดรถกันก่อนนะครับกดปุ่ม parking นะครับจริงๆเขาแอบเห็นแล้วนะช่องนี้เนี่ยแต่เดี๋ยวเราวิ่งไปอีกนิดนึงนะผมจะไปจอดช่องลึกหน่อยละกันนะครับเขาก็จะเห็นพวกป้ายสัญญาณหรือว่าสิ่งกีดขวางต่างๆก็จะเห็นเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเลือกตรงนี้ดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการจอดรถอัตโนมัติเนี่ยเขาจะบอกด้วยว่ารถจะวิ่งไปในเส้นทางไหนนะฮะกรณีนี้เนี่ยเขาจะวิ่งออกไปด้านหน้าก่อนแล้วถอยเข้าไปทะแยงนะครับอันนี้เป็นการถอยเข้าซองแบบทะแยงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะก่อนอื่นแล้วครับผมขอเตรียมแอปพลิเคชันให้พร้อมก่อนนะฮะแอปพลิเคชันพร้อมกดปุ่มตัวนี้นะครับเมื่อกดปุ่มแล้วนะฮะลงจากรถนะครับเมื่อลงจากรถแล้วนะฮะเขาก็จะมี notification ที่รถจะทำการเชื่อมต่อโดยใช้ Bluetooth นะฮะเมื่อเริ่มกดการใช้งานแล้วเนี่ยตัวรถก็จะวิ่งเพื่อทำการจอดรถโดยอัตโนมัตินะครับสังเกตไฟด้านหน้าที่เป็นสีฟ้านะฮะไฟที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นการขับขี่อัตโนมัตินะฮะซึ่งไฟสีฟ้าเนี่ยจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับและนี่ก็เป็นการจอดรถอัตโนมัติของ Li Auto L8 นะฮะผ่านการอัปเดต OTA 5.0 ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการจอดรถโดยการใช้ Remote Control หรือว่า RPA นะครับ Remote Parking Assistant การจอดรถที่มีวัตถุกีดขวางนะดูซิว่ามันจะจอดได้มากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะไปจอดข้างๆรถคันสีเทาตรงนั้นนะฮะแล้วด้านหน้าเนี่ยของช่องจอดจะมีกรวยวางอยู่เดี๋ยวเราดูว่ารถมันจะจัดการยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยออโต้พาร์คนะครับตอนนี้เขาเห็นแล้ว1ช่องนะแต่เดี๋ยวเราไปด้านนั้นนะครับ
ค่อยๆไปสังเกตนะฮะด้านหน้าเนี่ยซิกซ้ายจะมีกรวยอยู่นะแล้วตอนนี้เห็นเป็นช่องจอดแล้วนะเดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้นะครับซึ่งจอดตรงนี้เขาเห็นกรวยแล้วนะเขาก็จะบอกว่าเลื่อนไปนิดนึงแล้วถอยเข้าไปนะแต่เดี๋ยวดูว่าเขาจะเลื่อนไปได้แค่ไหนนะฮะใช้แอปพลิเคชันในการจอดนะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้แอปพลิเคชันในการจอดนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีกรวยอยู่นะฮะแต่ว่ากรวยตรงนี้เขาก็จะพยายามปรับระยะไม่ให้ชนกับกรวยนะฮะเนี่ยมันเห็นเป็นกรวยผมยืนกรวยเนี่ยนะมันจะไม่ชนผมต้องถอยเพราะว่าเห็นเป็นคนนะครับถ้าเห็นเป็นคนเนี่ยรถจะไม่วิ่งด้วยฉะนั้นเห็นไหมฮะเขาจะพยายามวิ่งไปให้อยู่ในระยะที่ยังห่างจากกรวยอยู่นะฮะตอนนี้รถก็ทำการจอดเข้าไปแบบถอยเข้าซองฮะถ้าทุกคนเห็นเนี่ยด้านหน้าตรงนั้นนะครับก็จะเป็นกรวยอย่างที่ผมบอกไปซึ่งระยะห่างจากตัวกรวยนะฮะตัวกรวยเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยช่องที่จะวิ่งต่อเหลือค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นตัวรถเนี่ยเขาจะพยายามไปคิดแล้วว่าฉันจะต้องวิ่งไปในทิศทางไหนเพื่อที่ทำการถอยจอดเข้าไปอย่างปลอดภัยนะแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปยืนข้างหน้าตัวรถยืนอยู่ตำแหน่งกรวยเนี่ยรถไม่ขยับเลยแต่ตอนผมเดินออกมาแล้วเนี่ยรถถึงจะขยับต่อนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ความปลอดภัยในการจอดรถอัตโนมัติโดยการใช้แอปพลิเคชันนะครับหรือว่า Remote Parking Assist ในสถานการณ์ที่มีวัตถุกีดขวางนะครับจากที่ทุกคนได้เห็นนะฮะในตัวรถเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครนั่งอยู่บนรถนะครับตอนนี้ผมจะใช้แอปพลิเคชันของลีเฉียงเองนะครับในการนำรถเนี่ยซัมมอนออกไปด้านหน้าและด้านหลังตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่เดินหน้าถอยหลังเท่านั้นนะครับซัมมอนนะครับก็มาที่แอปพลิเคชันกดตัวรถจะทำการล็อกนะครับแล้วก็จะเช็คสภาพระหว่างตัวรถและก็ตัวรีโมทบนแอปนะกดปุ่มไปด้านหน้านะครับรถก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะฮะถ้าผมยกนิ้วออกมันก็จะหยุดนะฮะกดต่อรถก็จะเลื่อนไปด้านหน้านะครับถอยหลังเช่นกันนะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมีคนเดินไปด้านหลังนะครับมันจะหยุดเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเดินตัดไปด้านหลังเนี่ยตัวรถก็ทำการหยุดเองอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเขาจะยังใช้ Ultrasonic Sensor ในการตรวจเช็คสภาพรอบๆรถอยู่นะครับอันนี้ก็คือฟีเจอร์ Summon ของทางค่าย Li Auto นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยนะสมมุติเราจะทำการจอดรถนะฮะมีกรวยมีอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้จอดนะครับสิ่งที่เราจะทำการทดสอบนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยแล้วก็ให้รถทำการจอดรถอัตโนมัตินะฮะสมมติเราจอดตรงนี้นะครับเริ่ม泊入车位中请注意周边安全สมมติไม่ว่าใครก็ตามที่นั่งในรถเปิดประตูจากด้านใน请关闭主驾车门เขาก็จะหยุดทันทีนะครับกดทำงานต่อดังนั้นถ้าเกิดการใช้งานพวกนี้เนี่ยมีเด็กๆหรือว่าผู้โดยสารสมมุติว่าเขาเปิดประตูจากด้านในเนี่ยรถจะทำการหยุดโดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ความปลอดภัยของทาง Li Auto นะครับ泊车已完成อันนี้ก็เป็นการจอดแบบขนานนะถอยเข้าซองแบบทะแยงเนี่ยเราเห็นกันไปแล้วนะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการจอดรถใต้ดินแบบอัตโนมัติมั่งครับซึ่งถือว่าตัวนี้เนี่ยจัดมาได้ล้ำพอๆกันกับ Avatar แล้วนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเส้นทางที่เรียนรู้มาก็คือวิ่งลงไปทั้งหมด2ชั้นนะครับเลี้ยว1ครั้งระยะทางรวมจากทางเข้าที่เราจดจำมาเนี่ยคือ266เมตรนะครับน้อง L8 นะวิ่งไปจอดเองนะครับใต้ดินนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้เนี่ยผมทำการเรียนรู้เส้นทางมาก่อนนะฮะซึ่งการเรียนรู้เส้นทางเนี่ยเขาก็จะจับตำแหน่งของพวกป้ายต่างๆนะครับรวมถึงวัตถุโดยรอบนะ
ถ้าวิ่งไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะแบบค่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นระบบ AVP นะครับหรือว่า Auto Valet Parking นะฮะซึ่ง Auto Valet Parking เนี่ยเขาก็จะจำเส้นทางของชั้นจอดรถใต้ดินนะครับซึ่งเส้นทางชั้นจอดรถใต้ดินเนี่ยเขาสามารถจำได้ถึง10 ชั้นด้วยกันนะตรงนี้เขาบอกเลยว่าเขาเด่นกว่าหลายๆค่ายนะ10 ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือใกล้เคียงกันกับ Avatar นะ Avatar 11เนี่ยก็สามารถที่จะจดจำได้10 ชั้นเหมือนกันนะครับเราลงมาแล้วเนี่ย B2 เมื่อกี้นะฮะตอนนี้กำลังลงไป B3 ซึ่งที่จอดรถใต้ดินเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแคบเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเสาวางกั้นไว้นะครับหลายคนบอกว่าวิ่งช้าเอาผมขับเองจริงผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะตรงนี้เพราะว่ามันความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะวิ่งไปที่จุดจอดนะฮะหวังว่าไม่มีรถจอดนะครับถ้ามีรถจอดนี่เราก็จอดไม่ได้หรือเราต้องเลือกที่จอดใหม่นะครับและตรงนี้เนี่ยก็จะมีชั้นพื้นไม่เรียบด้วยนะเนี่ยวิ่งผ่านพื้นไม่เรียบด้วยนะฮะวิ่งผ่านพื้นไม่เรียบก็ยังโอเคนะครับถึงจุดจอดเราแล้วนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะจอดให้นะครับระหว่างการจอดเนี่ยถ้าเกิดมีคนเดินไปเดินมาหรืออะไรเงี้ยเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตมากเลยเท่าที่ผมดูนะฮะอย่างทดสอบการจอด RPA เนี่ยเห็นกลวยยังวิ่งเข้าไปใกล้ๆได้แต่เห็นเป็นคนยืนใกล้กลวยนี่ไม่ขยับเลยนะและนี่ก็เป็นการจอดรถอัตโนมัติ AVP นะครับหรือว่า Auto Valet Parking จะเป็นการจอดรถใต้ดินโดยที่เขาทำการจดจำมาไว้แล้วนะว่าทิศทางที่เราวิ่งไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับเยี่ยมมากๆ Autonomous Driving 3.0 หนึ่งในฟีเจอร์ที่พัฒนาขึ้นมานะครับนั่นก็คือ LCC นะ ACC เราจะรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Adaptive Cruise Control แต่ LCC เนี่ยตัว Lane Keeping Cruise Control ของเขาเนี่ยอย่างเด็ดเลยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Adaptive Cruise Control นะฮะเราก็จะวิ่งไปตามความเร็วที่ตั้งไว้หรือความเร็วของรถคันข้างหน้าถ้าเกิดรถคันข้างหน้าเนี่ยเขาวิ่งที่ความเร็วต่ำกว่าความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ LCC เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องนำทางหรือว่าตั้งจุดหมายปลายทางนะอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งจุดหมายปลายทางหรือ navigation เลยนะครับผมวิ่งไปตามปกติเขาจะขึ้นไอคอนว่า LCC นะฮะถ้าเกิดผมเริ่มการใช้งานแล้วเนี่ยจะเห็นด้วยนะฮะว่าเขามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะระวังนี่จอดเลยเห็นไหมครับเพราะว่าเขาเห็นคนอีกอย่างนึงก็คือความเร็วที่ตั้งเนี่ยจะเป็นความเร็วที่ตั้งตามความเร็วกำหนดของถนนเส้นนั้นนะฮะเราไม่ต้องตั้งความเร็วแมนนวลนะฮะอุ้ยเสียวจังนี่เมื่อกี้ก็ชะลอนะแต่ว่ารถเขาถอยมาช้าเขาเลยไม่ได้หยุดนะการเห็นจักรยานนะฮะe-bike และอื่นๆเนี่ยเห็นหมดเลยนะและที่เจ๋งกว่านั้นนะครับถ้าเกิดไฟกำลังจะกลายเป็นไฟแดงอย่างที่เห็นด้านหน้ารถไม่มีรถอยู่หน้าเรานะเห็นไหมครับมันหยุดไฟแดงให้นะตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องตั้งการนำทางหรือ navigation นะครับเขาเห็นเป็นไฟแดงเขาก็หยุดให้เลยแล้วเดี๋ยวพอไฟเขียวเขาก็จะวิ่งต่อนะฮะซึ่งความสามารถของ LCC ใน AD 3.0 เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั่วโลกด้วยฟีเจอร์ขั้นพื้นฐานของสัญญาณไฟจราจรและอื่นเนี่ยนำไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครเอา Li Auto เข้าไปวิ่งที่ประเทศนั้นๆที่ไม่ใช่ประเทศจีนเนี่ยความสามารถของ LCC ก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะไฟเขียววิ่งเองเห็นคนเดินทางขวาเบี่ยงออกมานะ LCC เนี่ยเป็นความสามารถที่ช่วยเหลือในการขับขี่ที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะและเขาฉลาดพอที่จะประเมินสภาพของถนนแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้เขาสามารถที่จะช่วยเราคิดในการขับขี่แหละนะฮะอันนี้มีจักรยานอยู่ด้านหน้านะไม่รู้ว่าเขาจะเบี่ยงหลบจักรยานหรือเปล่านะฮะไม่เบี่ยงนะแล้วข้างหลังก็รถตามมาแล้วนะอ๋อผมขอหลบไปก่อนแล้วกัน
อย่างเมื่อกี้ถนนไม่มีเส้นหรือเส้นไม่ค่อยชัดเงี้ยฮะแล้วมีจักรยานอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่กล้านะฉะนั้นมันเป็นแค่ระบบในการช่วยเหลือนะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะแบบไว้ใจมัน100%แล้วให้มันวิ่งไปโดยที่แบบคุณไม่ทำอะไรอะนะครับ 辅助驾驶已开启。 ตอนนี้เราก็เริ่มทำงานอีกรอบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ เวลาเราเริ่มทำงานแล้วเนี่ยสปีดหรือความเร็วก็จะตั้งไปที่ 40 นะครับ ตามความเร็วของถนนเอ้ย มีรถมา นี่ อันนี้มันก็แบบแปลกๆนะ โอเค เอาเป็นว่าไม่เพอร์เฟกนะ ยังแบบเมื่อกี้มีรถแท็กซี่สวนมาเขาจะแซงจักรยาน แต่กรณีก่อนหน้าเนี่ย ไม่มีรถสวนมาแต่เขาไม่กล้าแซงจักรยานเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ข้างหน้ามีจักรยานนะ ดูว่าเขาจะเบี่ยงยังไงหรือเปล่านะฮะ เบี่ยงหลบอยู่ได้อยู่นะฮะ การเห็นรถวิ่งตัดอะไรโอเค ทีนี้พอเราไม่ได้ตั้งจุดหมายปลายทางเนี่ยเขาก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง navigation นะครับ มีเสานะลูก มีเสาโอ้ยโอ้ยมีเสา มีเสียวนะครับ ถ้าเกิดจะเลี้ยวเนี่ยเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเองนะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เปิด navigation หรือว่า city navigation on autopilot นะครับ ตรงนี้เสี่ยงนิดหนึ่งนะ ผมเพิ่งเลี้ยวนะครับ ความเสี่ยงนะมีนะ เพราะว่าระบบพวกนี้เนี่ยมันช่วยให้ว้าวได้นะ แต่ว่าความเสี่ยงในการใช้งานมีแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็จะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเขารู้แล้วว่าด้านซ้ายมีรั้วนะเขาก็วิ่งได้แค่ความเร็วของมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะมันแซงไม่ได้อยู่แล้วแล้วตรงนี้ก็มีคนนี่จะหยุดเลยนะเนี่ยวิ่งก็ได้ก็วิ่งเห็นไหมฮะมันจะขึ้นว่าเป็นคนสีแดงเนี้ยนะครับโอเคมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหยุดไหมหยุดไหมหยุดนะครับหยุดนะฮะแล้วก็วิ่งไปตามเลนตามความเร็วของมอเตอร์ไซค์ด้านหน้ามีรถจอดเทียบฟุตบาทไต่ฟุตบาทขึ้นไปจอดเลยเนี่ยนะเขาจะขึ้นเป็นไอคอนสีแดงเลยนะครับความเสี่ยงทุกความเสี่ยงถ้าเป็นรถบรรทุกแล้วมีความเสี่ยงเนี่ยเขาขึ้นสีแดงถ้าเป็นรถแล้วมีความเสี่ยงก็ขึ้นสีแดงเหมือนกันนะครับและถ้าท่านผู้ชมเห็นนะถนนนี่ไม่มีเส้นนะคือมันแบ่งเส้นตามการเดินทางของรถคันก่อนหน้านะครับตอนนี้มีรถสำล้อนะดูว่ามันจะเบี่ยงหลบไหมนะนี่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดนี่วิ่งเบี่ยงหลบสำล้อได้นะนี่รีออโต้นะครับถนนไม่มีเส้นเป็นเส้นทางเดียวกันกับที่ผมทดสอบอัลพาธาแบบไวๆนะอัลพาธาทำได้เหมือนกันนะครับเตือนให้จับพวงมาลัยนะฮะฉะนั้นระบบของ LCC เนี่ยใช้ได้ในแทบจะทุกเส้นทางเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้การนำทางนะครับมันเป็นระบบ ADAS หรือว่าเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ทั่วไปโดยที่ยังไม่จำเป็นต้อง navigate หรือนำทางนะครับโอเคนี่ยังใช้ได้นะนี่แค่ LCC นะครับเรายังไม่ได้ไปลอง City NOA นะ City NOA นี่เราไปลองกับคุณทิมมาก่อนหน้านี้นะครับในหลี L9 ในรอบที่เขาเปิดให้สื่อไปทดสอบแบบเหมือนกับเป็น pre-release นะฮะจับพวงมาลัยนะซึ่งตอนนั้นนี่ก็ยังไม่ได้เปิดเป็น OTA Public นะครับมีเฉพาะกลุ่ม Beta User ที่ใช้งานได้เท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเปิดเป็น OTA 5.0.0 แล้วให้เป็น Public แล้วด้วยก็คือมีลักษณะใกล้เคียงกับคนขับมากขึ้นแหละแต่บางครั้งก็มีอาการงงๆเหมือนกันนะครับมีคนเดินข้ามถนนนะนี่มองเห็นนะครับมีคนเดินมาจะวิ่งพุ่งพรวดไหมเขาชะลอนะครับมีแบบหลีกให้ด้วยนะนิดนึงมีคนกวาดถนนนะมองเห็นไหมมองเห็นนะครับถ้ามองเห็นเขาก็น่าที่จะจัดการได้โอเคละนะนี่มีชะลอนิดนึงนะครับมันจะวิ่งตรงทะลุนี้ไม่ได้นะผมก็ต้องเลี้ยวเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ City NOA นะครับเดี๋ยวต่อไปผ่านจาก LCC แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ City NOA แล้วกันนะครับเราจะใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับจะถึงเส้นทางที่เราตั้งไว้นะครับผมหวังว่ามันจะใช้งานได้มากขึ้นหน่อยนะในส่วนที่เป็น City NOA โอเคตอนนี้เราเข้ามาในถนน G1 แล้วผมขออนุญาตเปิดถ้าเกิดยังเป็น LCC อยู่เนี่ยก็คือเขายังตรวจสอบว่าถนนตรงเนี้ย
รองรับ NOA หรือเปล่านะฮะถ้าขึ้นเป็น NOA เมื่อไหร่ก็คือ Navigation on Autopilot ใช้งานได้นะครับตอนนี้ก็คือเริ่มทำงานได้แล้วนะฮะสำหรับ NOA เปลี่ยนเลนเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเห็นว่าเป็นความเร็ว 120 แต่จริงๆเส้นนี้เนี่ยไอช่วงก่อนทำทางเนี่ยเป็น 120 แต่ตรงนี้เนี่ยฮะ 90 ผมเลยขอตั้งไว้ที่ 90 นะฮะการปรับระยะห่างผมตั้งไว้กลางๆนะแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ NOA เนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้โดยการกดปุ่มนี้นะฮะปิดแล้วก็จะกลายเป็น LCC กดอีกครั้งก็จะเป็น NOA นะฮะถ้าเกิดเขารู้ว่าถนนเส้นนี้มีการทดสอบ NOA แล้วพร้อมในการใช้งานแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับตอนนี้เราวิ่งไป 3.9 กิโลเมตรทำไมเปลี่ยนเลนแปลกเลนตรงกลางก็ยังโล่งแต่เปลี่ยนมาเลนซ้ายสุดอาจจะเป็นเพราะรถบรรทุกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่จริงเลนตรงกลางเมื่อกี้มันก็วิ่งโฟล์ดีนะฉะนั้นการใช้งานพวกนี้ผมก็คิดว่ามันยังค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเพราะจะว่าไป Li Auto เป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดในกลุ่มของ Extended Range EV หรือ DREV ฉะนั้นจำนวนรถบนท้องถนนเนี่ยถือได้ว่ามากกว่าเจ้าอื่นนะฮะและการที่เขาเปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ AD Max เนี่ยอย่าง AD 3.0 ใน AD Max ของรุ่น Max ทุกคันเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อเพิ่มเพราะทุกอย่างมันเป็นสแตนดาร์ดมาให้เลยฉะนั้นคนที่ใช้ Li Auto นี่ค่อนข้างฟินนะฮะเพราะว่าเขาซื้อตัว Max เนี่ยจบเลยนะได้หมดเลยไม่ต้องไปซื้อเหมือน Tesla เนี่ยอย่างของน้องหนูแดงผมเนี่ยผมต้องไปซื้อ EIP เพิ่มไหมหรือว่า FSD เพิ่มไหมเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดอีกทีหนึ่งแต่ของ Li Auto เนี่ยราคาที่คุณซื้อรถเนี่ยมันรวมพวกฟีเจอร์การขับขี่อัตโนมัติแล้วพอยิ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนก็ยิ่งใช้มากขึ้นพอยิ่งใช้มากขึ้นการเก็บข้อมูล Data ต่างๆก็ถือว่าพร้อมมากๆนะครับเพราะว่ารถของ Li Auto เองนะครับวิ่งมากที่สุดบนท้องถนนการเก็บข้อมูลและอื่นเนี่ยก็ถือว่าทำได้เยอะเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นวงแหวน 4 นะฮะเขาก็เปลี่ยนเลนมาพร้อมที่จะออกไปบนวงแหวน 4 นะเดี๋ยวเราดูว่าจะรอดไหมนะจะมีเตือนให้จับพวงมาลัยอยู่เรื่อยๆนะโอเคเป็นผมจะเปลี่ยนแบบก่อนจะสุดเส้นประนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนมาค่อนข้างไวเหมือนกันแล้วเวลาใช้ไอ้พวกนี้นี่คุณก็ต้องคอยระวังนะเพราะบางครั้งนี่มันตัดสินใจแปลกๆเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้อย่าง 2-3 ทีเนี่ยผมว่ายังโอเคยังพอรับได้บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจของเขาเนี่ยอาจจะผิดจริตคุณก็ต้องเข้าควบคุมได้ทุกเมื่อนะครับโอเคตอนนี้เรากลับมาอยู่เลนขวาสุดพร้อมที่จะวิ่งขึ้นบนวงแหวน 4 แล้วนะครับเช้าวันปีใหม่นี่ก็ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะนะอาจจะยังแบบนอนกันอยู่นะเพราะว่าเขาดาวกันดึกนะครับเมื่อคืนผมหลับไปตั้งแต่ตอน 4 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะโอเคเนี่ยอย่างทุกคนเห็นเนี่ยไอ้คันข้างหน้านี่มันก็ขับเบี่ยงไปเส้นตรงกลางไม่รู้เขาจะออกไปทางวงแหวน 4 ตอนใต้หรือเปล่านะเขาชิดเส้นกลางมากเลยไอ้คันดำข้างหน้าเนี่ยแปลกจังโอเคตอนนี้เราขึ้นไปที่เส้นวงแหวน 4 วิ่งขึ้นเหนือนะครับซึ่งเส้นวงแหวน 4 วิ่งขึ้นเหนือเนี่ยเราจะวิ่งต่อไปอีก11 กิโลนะ11 กิโลแล้วก็วิ่งออกเนี่ยถ้าเกิดถนนมันโอเคผมคิดว่าให้ระวังนะแล้วก็เดี๋ยวจะตีเข้าเลนหลักอาจจะปล่อยให้คันนี้ไปก่อนนะครับโอเคปล่อยคันนี้ไปก่อนตีเข้าเลนหลักนะฮะข้างหลังมีรถมาตรงนี้มีรถเข้าต้องระวังเหมือนกันนะโอเคโล่งนิดใช้ได้โอเคเพราะถ้าเป็นผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะโอเคเกือบเพอร์เฟกต์แล้วบางโมเมนต์นี่ผมยังงงกับการตัดสินใจแต่ว่าบางโมเมนต์ถ้าเป็นผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะโอเคใช้ได้นะฮะมิน่าเขาถึงกล้าบอกว่าระบบของเขาเนี่ยเทียบเคียงกับ Huawei Most Advanced
driving system เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เจ๋งที่สุดในจีนนะครับในปัจจุบันที่เขา meet all the standard เลยคือตรงตาม standard หรือมาตรฐานที่ทางรัฐบาลตั้งไว้ฉะนั้นหัวเว่ยเนี่ยคือเป็นท็อปวันตอนนี้นะฮะตอนนี้หลีเฉียงเองเขาก็กล้าเคลมแล้วนะว่าบางอย่างเขาทำดีกว่าด้วยแต่อย่างน้อยเนี่ยคือเท่าเทียมกันหรือดีกว่านะก็อาจจะเป็นการขิงกันระหว่างแบรนด์นะฮะผมถือว่าอย่างน้อยมันทำได้เนี่ยถือว่าโอเคละทำได้และทำได้อย่างปลอดภัยนั้นสำคัญที่สุดนะครับแล้วตอนนี้เราก็วิ่งไปเนี่ยอีก8กิโลเดี๋ยวจะวิ่งเข้าทางออกนะเดี๋ยวดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมสมูทมากเลยมีเตือนให้จับพวงมาลัยนะฮะก็จับพวงมาลัยหน่อยแล้วถ้าทุกคนสังเกตแต่เดิมผมตั้งไว้ที่90ตอนนี้พอเราวิ่งขึ้นวงแหวน4แล้วเนี่ยความเร็วก็จะปรับไปเป็น80เพราะว่า80คือความเร็วจำกัดของเส้นวงแหวน4นะครับส่วนวงแหวน5เนี่ยจะเป็น100นะบางช่วงเป็น90ฉะนั้นวิ่งเข้าไปในวงแหวนชั้นในเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะความเร็วลดลงแหละนะฮะถ้าความเร็วในวงแหวน3นี่ก็อยู่70ละบางโซนก็60ด้วยนะครับและก็เหมือนกันกับ Neo หรือว่า Ultra นะฮะถ้าเกิดเขาบอกให้จับพวงมาลัยเนี่ยคุณอาจจะแบบเขย่าพวงมาลัยเล็กน้อยอย่าฝืนมอเตอร์มันหนักนะเพราะไม่งั้นมันจะหลุดออกจาก LCC หรือว่า NOA หรือคุณสามารถที่จะสัมผัสพวงมาลัยเนี่ยเตือนแล้วนะผมสัมผัสอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับคุณไม่ต้องออกแรงก็ได้สัมผัสให้เหมือนกับว่าคุณจับพวงมาลัยอยู่เนี่ยเขาก็จะหลุดออกจากคำเตือนนะครับ 5.9 กิโลเมตรนะเดี๋ยวเราจะไปทางออกกันนะฮะโซฟาโซกู๊ดนะถือว่าใช้งานได้โอเคผมติอย่างเดียวไอ้ตอนที่จะแซงสำล้อแซงมอเตอร์ไซค์แล้วมีแท็กซี่สวนมาแล้วก็ไปอยู่กลางถนนนะอันนั้นไม่โอนะครับผมไม่แปลกใจนะหลีออโต้ทำไมขายดีนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเขาเป็น EREV ซึ่งถ้าดูไปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกันกับ PHEV เนี่ยมันยังเป็นรถที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันอยู่หรือใช้น้ำมันได้เลยนะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยคนที่ผมรู้จักหลายคนเลยนะครับเขาใช้หลีออโต้เนี่ยเขาเติมน้ำมันมา1ถังเนี่ยตั้งแต่ใช้รถมาวิ่งหลายหมื่นโลแล้วเนี่ยน้ำมันยังไม่หมดถังเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาวิ่งในเมืองเนี่ยเขาวิ่งประมาณไปกลับที่ทำงานนะไปกลับที่ทำงาน120กิโลเมตรซึ่ง120กิโลเมตรเนี่ยไปกลับที่ทำงานเขาเนี่ยเขาชาร์จอยู่บ้านทุกวันนะครับแล้วเขาวิ่งออกต่างจังหวัดรถทริปอะไรเนี่ยน้อยมากดังนั้นไอ้น้ำมันที่เขาเติมตั้งแต่วันแรกตอนที่รับรถมาเนี่ยเขาแตะแบบน้อยมากๆอ่ะคือเขาบอกว่าลุงนี้ไม่เติมดีกว่าผมฟังแล้วก็จริงๆเนี่ยไอ้ EREV เนี่ยตอบโจทย์หลายอย่างเลยนะบ้านเรานะครับถ้าเกิดไปบ้านเราเนี่ยนึกซะว่ามันเป็นนิสสันคิกที่แบตเตอรี่ใหญ่มากๆแล้วกันแล้วเป็น SUV ไซส์บิ๊กเบิ้มเนี่ยนะครับใกล้แล้วนะมีรถวิ่งขนานมาเขาเลยให้รถวิ่งขนานเนี่ยวิ่งไปก่อนนะครับซึ่งก็คือส่ง plus EV นะ CVU นะครับ CVU ไปแล้วอีก 1.2 กิโลเมตรนะครับจะวิ่งออกแล้วนะครับตอนนี้เราชิดมาเป็นเลนทางออกแล้วโอ้ชิดไวเหมือนกันปกติผมจะไปเข้าตอนเกือบเส้นปลาใกล้จะหมดนะครับแต่รถไม่ติดไม่เป็นไรนะตรงนี้ปกติจะมีรถวิ่งเข้านะฮะทางวิ่งเข้าแต่ตอนนี้ไม่มีนะตรงนี้จะมีทางออกนะครับแต่เราไปออกช่องหน้าเนี่ยผมจะมาเข้าตรงนี้ฮะปกติละจริงๆไปเข้าก่อนขึ้นสะพานเลยก็ได้นะCVU นะ CVU ทางซ้ายนะครับยังไม่ขึ้นทะเบียนรถใหม่เหมือนกันอุ้ยโอ้เมื่อกี้ชิดขวาแรงมากเลยอ่ะตอนนี้เราจะอยู่ในหมวดของ City NOA นะนี่ในเมืองแล้วนะไม่ใช่ถนนแบบวิ่งตรงๆนะครับนี่มีคนข้ามถนนมีอะไรงี้เขาต้องระวังเองนะตอนนี้เลี้ยวขวาได้วิ่งตรงไปไม่ได้นะรอดไหมดูกันเลี้ยวขวาเองแล้วนะนี่และนี่คือ City NOA นะครับเราวิ่งในเส้นทางในเมืองแล้วข้อสังเกตคือเราอยู่ในเส้นทางในเมืองเนี่ยเขาก็ยังขึ้นว่าเป็น NOA อยู่นะฮะดังนั้นตอนนี้เราก็จะวิ่งไปในการช่วยเหลือการขับขี่ของลีเองนะฮะกับ City NOA เมื่อกี้เราก็เลี้ยวขวามาแล้วรอบหนึ่งไฟแดงนะหยุดไหมฮะไฟแดงเขียวละถ้าเขียวแล้วน่าจะวิ่งต่อนะด้านหน้ามีไฟจราจรนะฮะตอนนี้ความเร็วเขาก็เปลี่ยนจาก80ที่เราวิ่งบนวงแหวน4เนี่ยมาเป็น50ละนะครับ50เราวิ่ง50เนี่ยคันที่วิ่งแซงไปวิ่งเกินความเร็วนะแต่ว่าไม่มีกล้องไงนะสรุปคือ City NOA ก็ใช้งานได้โอเคนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของ LCC โดยการเลี้ยวได้นะเพราะว่า LCC เนี่ยเวลาคุณตั้งแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งตรงทื่อๆไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วยเหลือการขับขี่ในการวิ่งทางตรงของคุณเนี่ยนะครับเฮ้ยไม่ให้โอ้โหเขาไม่ให้วิ่งเว้ยเมื่อกี้รถจะวิ่งเลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้วิ่งผ่านมาเขาไม่ปล่อยให้รถวิ่งเลี้ยวซ้ายอัดนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ารอดไหมตรงนี้ข้างหน้ามีรถจอดกระพริบไฟปล่อยคันนี้ไปก่อนวิ่งหลบเว้ยเห็นไหมครับเขาเห็นว่ารถจอดเอาของลงนะฮะเขาก็วิ่งหลบแต่เป็นผมจะวิ่งหลบแล้วเข้าเลนเดิมเพราะยังเป็นเส้นปลายอยู่แล้วก็วิ่งต่อได้แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้งานได้โอเคครับนะครับอย่างเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิดเป็น LCC มันก็ทำงานได้เหมือนกันฉะนั้นถ้าเกิดจะคิดง่ายๆนะครับ LCC เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เกือบจะทั้งหมดแล้วยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณต้องเลี้ยวเนี่ยคุณต้องเลี้ยวเองนะครับและถ้าเป็น NOA เนี่ยก็คือมันจะเลี้ยวให้นะครับด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะฮะมันจะเป็นแยกปรับเสียงนะครับเพราะว่ามันยังทำทางอยู่นะครับเขาทำสถานีรถใต้ดินนะฮะซึ่งยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยไฟแดงละแล้วเราต้องอยู่เลนนี้นะครับเพราะว่าเป็นเลนทางตรงเลนเดียวเลนขวาสุดเป็นเลนเลี้ยวขวา3เลนทางซ้ายเป็นเลนเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วเขาให้วิ่งเยื้องไปทางขวาแต่ว่าทุกคนเห็นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยตรงทางขวาเนี่ยมันทำสถานีรถใต้ดินอยู่นะครับตรงเนี้ยมันเห็นเป็นทางตรงแต่ว่าทางตรงของเขาเนี่ยคือเขาเห็นว่าถนนยังเปิดแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถนนมันยังไม่เปิดนะอุปกรณ์ก่อสร้างเพียบเลยนะไฟนี่นานกันเขียวแล้วนะครับนี่เขียวแล้วตรงนี้ก็เขียววิ่งตามไหมเนี่ยเห็นไหมครับไม่ได้แล้วนะครับมันเป็น LCC แล้วนะครับก็ถือว่าเอาเป็นว่าโดยรวมนะฮะถ้าเกิดมีการก่อสร้างอย่างที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าก่อสร้างเนี่ยข้อจำกัดเยอะอยู่เลยนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ OTA 5.0.0 ของหลีเฉียงออโต้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากการอัปเกรดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคุณได้รถคันใหม่ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งประสิทธิภาพในการใช้งานขับขี่อัตโนมัติการจอดรถขั้นสูงหรือแม้กระทั่งการใช้งานขั้นสูงภายในตัวรถนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว OTA 5.0.0 จากทางค่ายหลีเฉียงออโต้นะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับขอบคุณมากครับที่รับชมผมติ่ง TIY พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จไฟกระแสสลัก Maxi AC Wallbox สถานีชาร์จไฟกระแสตรง Maxi DC Compact Maxi DC Fast และ Maxi DC High Power ลิงก์รายละเอียดและช่องทางติดต่ออยู่ในคำอธิบายหรือสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ